คือหลังจากที่สมัครเป็นผู้ลี้ภัยแล้วได้รับการได้รับสถานะเป็นผู้ลี้ภัยแล้วเนี่ยนะเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปขอความช่วยเหลือมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงบริการต่างๆเช่นประกันสังคมค่าโดยสารรถราเรื่องรักษาพยาบาลแล้วเรื่องทำบัตรถิ่นที่อยู่ถาวรซึ่งก็จะต้องไปพบไปติดต่อนะครับแล้วบางทีก็สัมภาษณ์สัมเพิดใช้เวลาค่อนข้างมากเพราะว่าที่นี่หรือมันก็ที่อื่นเนี่ยมันก็จะมีหลายขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนนัดแนะเสร็จแล้วก็ไปพบครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นะครับเพราะก็ต้องใช้เวลานี่ผมมาอยู่เกือบปีแล้ว10 เดือนแล้วนะครับแล้วก็ได้เป็นผู้ลี้ภัยมาหลายเดือนเพิ่งได้เข้าถึงประกันสังคมนิดๆหน่อยๆคือได้ค่ารถลดค่าโดยสาร70กว่า%โดยสารนั่งรถใต้ดินรถไฟในเมืองนะครับแล้วก็รักษาพยาบาลเข้าถึงแล้วครับแล้วยังต่อไปถ้าอยู่นานมันก็จะต้องอาจจะต้องขอที่อยู่เหมือนกับการเคหะประเทศไทยอะไรขอที่อยู่เพราะว่าถ้าเราไปเช่าเนี่ยครับมันก็ค่อนข้างแพงอีกงานหนึ่งตัวนี้เริ่มทำก็คือจะแก้หนังสือนะคือผมเคยเขียนประวัติศาสตร์การปฏิวัติฝรั่งเศสและพิมพ์เป็น2 เล่มที่ประเทศไทยแล้วช่วงหลังมีคนเรียกร้องนะครับช่วงหลังมีคนเรียกร้องอยากจะอ่านอยากจะให้พิมพ์ใหม่ผมก็ให้คนช่วยพิมพ์ลงคอมพิวเตอร์แล้วก็เขาก็ส่งไฟล์มาให้ผมก็นั่งแก้มันทั้งหมด800 หน้าแล้วก็ออกรายการกับบางรายการออกเป็นสม่ำเสมอส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องมีลักษณะเป็นวิชาการเพราะว่าผมไม่ถนัดที่จะออกรายการประเภทดูเดือดเลือดพล่านไม่ถนัดนะครับไม่ใช่นิสัยผมคือผมเนี่ยด่าคนไม่เป็นเพราะว่าชีวิตทางการเมืองของผมตั้งแต่เริ่มตื่นตัวทำความคิดการเมืองแล้วก็ต่อสู้มา40 กว่าปีแล้วผมไม่เคยต่อสู้กับบุคคลผมต่อสู้กับระบบบุคคลใครจะด่าใครจะเกลียดจะชังจะด่าจะว่ายังไงเนี่ยผมไม่ได้ทำเหมือนเขาผมสู้กับระบบคือระบบที่พวกเขาอยู่ระบบที่คนเหล่านั้นอยู่คนเหล่านั้นใช้ในการกดขี่ข่มเหงรังแกประชาชนในการทำไม่ดีไม่ร้ายต่อสังคมต่อประเทศนะครับเกือบ1 ปีที่ผมหนีออกมาแล้วก็มาอยู่ในยุโรปมาอยู่ในฝรั่งเศสเนี่ยก็พยายามที่จะเคลื่อนไหวต่อสู้ต่อต้านระบอบเผด็จการทหารซึ่งความจริงผมเองก็มีชีวิตและผ่านการต่อสู้ต่อต้านระบอบเผด็จการทหารมาเรียกว่าหลายครั้งแล้วครั้งแรกก็ตั้งแต่ระบอบเผด็จการทหารของจอมพลถนอมจอมพลประภาสนะครับช่วงที่เป็นนักศึกษาต่อมาก็ระบอบเผด็จการทหารของรสช.คณะผู้รักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติรสช.ปี 2534-35 นะครับแล้วก็ระบอบเผด็จการทหารคมช.ปี 2549-50 ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4คือไม่รู้จะเรียกว่าโชคร้ายก็ได้คือเกิดในประเทศไทยที่ระบอบการปกครองจะสลับกันไปสลับมาระหว่างระบอบเผด็จการทหาร
กับระบอบประชาธิปไตยมากบ้างน้อยบ้างสลับมาไปสลับกันมาก็สู้มาตอนนี้ก็อายุ68แล้วนะครับทีนี้คราวนี้จะถือเป็นถ้าพูดแบบพูดแบบก็เรียกอะไรแบบดราม่าหน่อยคราวนี้ก็จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายจะเป็นสมรภูมิชีวิตในการต่อสู้ของผมสมรภูมิสุดท้ายนะทำไมถึงเรียกว่าสมรภูมิสุดท้ายคะหมายถึงในแง่ชีวิตผมเพราะผมอายุมากแล้วผมอาจจะมีชีวิตอยู่อีกไม่นานนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าสุดท้ายชนะแล้วต่อไปก็ประชาชนคนไทยจะไม่ต้องต่อสู้อีกก็ยังไม่แน่แต่สำหรับผมมันก็ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับทีนี้การต่อสู้ครั้งสุดท้ายมันก็เหมือนกับระบอบเผด็จการทหารหรือระบอบเผด็จการประเทศไทยนะหลายคนบอกว่านี่น่าจะเป็นระบอบเผด็จการสุดท้ายเหมือนกันนะใครว่าต่อไปนี้อาจจะไม่มีซึ่งก็ไม่น่าเป็นไปได้มันอาจจะมีก็ได้เพราะว่าการพัฒนาสังคมหรือพัฒนาการเมืองระบอบประชาธิปไตยในประเทศต่างๆอย่างประเทศที่ผมอยู่เนี่ยประเทศฝรั่งเศสกว่าเขาจะมีประชาธิปไตยลงหลักปักฐานค่อนข้างมั่นคงเป็นระบบใช้เวลา80กว่าปีประเทศไทยนี่อาจจะมีลักษณะพิเศษคำว่าพิเศษนี่ไม่ได้หมายความว่าดีกว่าที่อื่นนะแต่มันมีลักษณะพิเศษของมันคือสังคมประเทศไทยเมื่อก่อนมันผ่านมาอย่างราบเรียบมาเรื่อยมาเรียงนะครับเราไม่เคยมีการปฏิวัติทางการเมืองอย่างจริงจังก็มีช่วงปฏิวัติประชาธิปไตย2475อันนั้นก็เป็นการปฏิวัติที่ยังไม่สมบูรณ์แล้วก็ไม่ได้ดูเดือดอะไรมากมายนะครับแล้วต่อมาก็เกิดเหตุการณ์ในลักษณะที่นองเลือด3 ครั้งนะครับ3 ครั้งครั้งแรกก็คือกรณี14 ตุลาคม 2516ครั้งที่2 4 ครั้งครั้งที่2ก็กรณีนองเลือด6 ตุลาคม 2519แล้วกรณีพฤษภาคม 2535แล้วก็กรณีพฤษภาคม 253ก็ถือว่า4 ครั้งที่เรามีนะแต่ถ้าเปรียบเทียบประเทศอื่นแล้วนี่เขาประเทศอื่นที่เป็นประชาธิปไตยหรือไม่เป็นเนี่ยเขาผ่านการปฏิวัติผ่านการนองเลือดมาหลายครั้งแล้วในแต่ละครั้งมันนองเลือดจริงๆนี่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าที่เกิดในประเทศไทยในช่วง 3-40 ปีมาที่มีคนเสียชีวิตบาดเจ็บทีละ400-500นะหรือเป็นพันเนี่ยนะแค่ว่ายังไม่มากพอความจริงมนุษย์เราตายคนเดียวก็ถือมากแล้วนะประชาชนคนไทยเราที่ไม่ได้ลุกขึ้นมาต่อสู้อย่างขนาดใหญ่นะเพิ่งมาช่วงหลังๆเนี่ยเพราะว่าสังคมประเทศไทยเราเนี่ยเป็นสังคมที่มันไม่ค่อยมีอะไรมันไปเรื่อยๆนะครับประชาชนคนไทยก็ค่อยลุกขึ้นมาต่อสู้ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศใกล้เคียงแล้วเนี่ยการต่อสู้ของประชาชนคนไทยเราเนี่ยถือว่าเกิดขึ้นช้ากว่าประเทศอื่นๆนะช้ากว่าคนเวียดนามช้ากว่าคนลาวช้ากว่าคนเขมรเพราะว่าเขาอยู่ภายใต้การปกครองและเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสคนที่นั่นก็ตื่นตัวด้วยความรู้สึกทางชาตินิยมตื่นตัวแล้วก็มาต่อสู้ของไทยเราที่เพิ่งเกิดมาอย่างจริงจังๆคือช่วง14 ตุลาเนี่ยพอดี14 ตุลาก็40 กว่าปีมาเนี้ยแต่ว่าของเราพอเกิดแล้วเนี่ยมันต่อเนื่องหลายครั้งแล้วก็ใหญ่ขึ้นจนถึงปัจจุบันนี้ทีนี้เมื่อกี้คำถามว่าถ้าจะเป็นประชาธิปไตยมันจะต้องนองเลือดเนี่ยมันไม่เป็นสูตรอย่างนั้นมันคงไม่เป็นสูตรอย่างนั้นว่าต้องนองเลือดก่อนแล้วจึงจะเป็นประชาธิปไตยนะครับแต่ว่าจะมีหรือไม่มีเนี่ยมันเป็นแนวโน้มที่คาดคะเนได้ยากก็หลายคนบอกว่าความขัดแย้งแตกแยกในปัจจุบัน
ซึ่งดำรงอยู่มาเป็นเวลา8 ปี9 ปีกว่าแล้วเนี่ยมันต้องนำไปสู่การนองเลือดแน่นอนต้องนำไปสู่สงครามกลางเมือง ต้องนำไปสู่การนองเลือดนะคนก็คาดคิดกันอย่างนี้นะครับแต่ผมเองผมยังไม่ฟันธงถึงขนาดนั้นนะครับ ทำไมถึงเลือกมาประเทศฝรั่งเศสคะ ก็ความคุ้นเคยครับอันที่หนึ่งอันที่สองผมมีวีซ่าความจริงผมทำวีซ่าไว้2-3 ประเทศคาดเตรียมการไว้ เพราะยังไงต้องถูกปราบยังไงอาจจะมีรัฐประหารเมื่อเราต้องตัดเสียงไว้นะครับ ทีนี้ทำไมครั้งนี้หนีหรือครั้งที่แล้วหนีก็ผมไม่อยากถูกจับผมต้องการจะต่อสู้ คิดว่าการอยู่นอกคุกเนี่ยต่อสู้ได้มากกว่า คือความคิดคือนักต่อสู้จำนวนไม่น้อย แล้วในทุกประเทศด้วย มีความคิดแบบโรแมนติกยิ่งได้อ่านประวัติของท่านเนรูประวัติของมหาธรรมกันธีประวัติของคนนั้นคนนี้นะถูกจับติดคุกอย่างบางคนถูกจับ4 ครั้ง5 ครั้งนะแล้วก็ตอนติดคุกก็เขียนหนังสือมีหนังสือออกมาเป็นเล่มๆนะบางคนก็แบบมีความคิดแบบโรแมนติกนะอันที่หนึ่งอันที่สองคิดว่าการถูกจับติดคุกเนี่ยการที่ผู้นำถูกจับแกนนำถูกจับเนี่ยจะปลุกให้คนตื่นแล้วให้คนลุกขึ้นมาต่อสู้นะประเภทเหมือนกับเพลงเพื่อชีวิตหลัง4 ตุลาตาย10เกิดแสนนะซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่จริงแล้วว่าตาย10เกิดแสนไม่จริงแล้วผู้นำถูกจับติดคุกแล้วทำให้คนลุกขึ้นมาขนาดใหญ่เหมือนกรณี14 ตุลาคมนะก็ไม่จริงแล้วตอนที่แกนนำนปก.ถูกจับรวมทั้งผมด้วย9 คนแล้วก็ตอนนั้นก็ยังมีการชุมนุมอยู่ที่สนามหลวงก็ไม่เห็นว่าพอแกนนำถูกจับแล้วพอรุ่งเช้าการชุมนุมที่สนามหลวงคนไปเพิ่มแบบเป็นทวีคูณนะเพราะฉะนั้นความคิดที่ว่ายอมไม่ถูกจับหรือถ้าถูกจับก็ดีจะปลุกให้คนตื่นนะครับเป็นความคิดที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าหนึ่งสังคมไทยมันแบ่งเป็น2 ฝ่ายนะครับมันแบ่งเป็น2 ฝ่ายก็เหมือนพวกพันธมิตรวันที่7 ตุลาคม 2551วันที่ไปล้อมรัฐสภาเพื่อไม่ให้รัฐบาลของคุณสมชายแถลงนโยบายนะแล้วก็ถูกสกัดถูกยิงด้วยแก๊สน้ำตาแล้วมีคนตาย2 คนน้องโบนะวันนั้นพวกพันธมิตรพูดบนเวทีนะผมนั่งฟังทั้งวันติดตามสถานการณ์พูดเหมือนกันหมดเลยว่าวันนี้เราชนะแน่วันนี้เราชนะแน่เดี๋ยวคนจะออกมาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านปรากฏออกจริงๆวันนั้นผมถามสันติบาลเพราะตอนนั้นผมอยู่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยผมถามสันติบาลที่เขาไปดูเหตุการณ์เขาบอกอาจารย์20,000ยังไม่ถึงเลยกระบวนการแสดงเนี่ยหลังรัฐประหารมันเงียบมากเลยค่อนข้างเงียบมากทางภาคเหนืออย่างนี้ก็แทบจะอีสานนิ่งไปเลยต่างจากตอนปราบปี53ที่ไม่กี่เดือนก็เหมือนฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่3 เดือนฟื้นตอนปี3 เดือนฟื้นตอนนี้มันจะปีละก็ยังไม่ฟื้นก็เริ่มขยับบ้างอย่างไรบ้างเริ่มขยับก็กำลังขยับมันอยู่นะครับคือคราวนี้นี่มันเป็นเรื่องแปลกมันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดมาก่อนเหมือนกันก็คือฝ่ายกองทัพที่ทำรัฐประหารเนี่ยนะเหมือนกับว่าเขาเตรียมการมานานแล้วก็เตรียมเป็นระบบพอเขาทำรัฐประหารปั๊บเขาบัญชาการสั่งการทั่วประเทศให้ทำเหมือนกันเลยคือให้ตามแกนนำเสื้อแดงให้อะไรต่างๆเนี่ยนะและที่สำคัญคือคราวนี้นี่ไม่รู้ใครเป็นคนคิดนะคือการใช้มาตรการเรียกมารายงานตัว
แล้วก็3 วันปล่อย5 วันปล่อย7 วันปล่อย อันนี้เป็นมาตรการที่ป้องกัน แล้วก็เป็นมาตรการที่ทำให้การต่อต้านเนี่ยเรียกว่าเกิดขึ้นยากมาก เพราะว่าเมื่อเรียกผู้นำแกนนำไปแล้วส่วนใหญ่ไปกันนะ 90% ส่วนใหญ่ไปกันนะครับ เพราะว่าเห็นตัวอย่างว่าชุดแรกถูกเรียกไป แล้วก็3 วันปล่อย5 วันปล่อยพันพอชุดหลังคนที่จะคิดหนีก็ไม่หนีก็ยอมไปรายงานตัวยอมไปให้ข้อมูลยอมไปอะไรต่างๆนะเพราะว่าการที่จะหนีได้เนี่ยนะมันไม่ใช่ง่ายนะหนึ่งในทางความคิดจิตใจนะคุณต้องมีความคิดจิตใจที่กล้าแข็งพอสมควรเพราะว่าการหนีเนี่ยคุณต้องทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งบ้านทิ้งช่องทิ้งธุรกิจนะนี่ประการแรกประการ2คุณจะหนีไปไหนความสามารถในการหนีคุณจะหนีไปไหนประการที่3หนีไปได้แล้วเนี่ยจะอยู่ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นชุดแรกก็ปล่อยชุดที่2ก็ปล่อยต่อมาก็ส่วนใหญ่ก็ไปรายงานตัวซึ่งก็ไม่ว่ากันนะแต่พูดในเชิงประวัติศาสตร์นะพูดในทางในเชิงประวัติศาสตร์นะพรรคพวกได้ยินคงจะไม่พอใจไม่มีที่ไหนในโลกครับที่ผู้นำและแกนนำของพรรคการเมืองของกระบวนการต่อสู้นะไปรายงานตัวถึง 90% ไม่มีแต่ว่าถ้าเขาใช้วิธีถ้าคสช.มันใช้วิธีแบบสมัยสฤษดิ์คือจับใหญ่สมัยสฤษดิ์ทำรัฐประหารวันที่ 20 ตุลาคม 2501 ทำครั้งที่2นะพอรุ่งเช้าจับทั่วประเทศ400จับไปเรื่อยๆนี่คราวนี้ถ้าเขาจับจริงๆนะผมว่าจับได้อย่างมาก200 คนนะที่เหลือหนีหมดที่เหลือก็หนีนะครับแต่นี่มันเขาใช้วิธีการให้ไปรายงานตัวนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นมาตรการที่ทำให้ผู้นำหรือแกนนำเรียกว่าหมดสภาพหรือหมดคือไม่มีเงื่อนไขที่จะเคลื่อนไหวแล้วพอออกมาแล้วเนี่ยนะเพราะว่าต้องเซ็นยอมรับ3 เงื่อนไขแล้วต่อมาก็ถูกติดตามจะมีคนโทรศัพท์ไปถามเกือบทุกวันจะมีคนแวะเวียนไปหาคือหมายถึงทหารตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อผู้นำขยับไม่ได้ขยับตัวไม่ได้นะประชาชนทั่วไปหรือคนเสื้อแดงทั่วไปที่เป็นมวลชนคือความจริงวันแรกเนี่ยเขายังออกไปนะยังออกไปชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปชุมนุมที่ตรงนั้นที่ตรงนี้นะแต่พอต่อมาก็ลดลงเพิ่งมากระเตื้องในช่วง 2-3 เดือนมาเนี้ยเพิ่งมากระเตื้องนะครับซึ่งที่กระเตื้องเนี่ยก็เป็นขบวนการนักศึกษาขบวนการปัญญาชนไม่ใช่คนเสื้อแดงทนายเป็นทนายนักศิษย์คือไม่ใช่คนเสื้อแดงที่เคยเป็นมาจากช่วงข้อเลยคนเสื้อแดงหายไปไหนคือคนเสื้อแดงก็เนื่องจากว่าถูกแกนนำถูกตามแกนนำจำนวนไม่น้อยก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ไอ้ที่อยู่ตามหมู่บ้านตำบลต่างจังหวัดหรือว่าตำบลก็ถูกติดตามถูกอะไรกันนะถูกจับถูกอะไรกันก็ลำบากอันที่1อันที่2นี่ความถนัด ก็เรียกว่าคือคนเสื้อแดงมันก็คงเหมือนคนเสื้อเหลืองนี่แหละคือถนัดรูปแบบอยู่ไม่กี่รูปแบบคือการต่อสู้มันมีเป็นร้อยรูปแบบนะแต่คนเสื้อแดงคนเสื้อเหลืองถนัดชุมนุมคือประเทศไทยเป็นประเทศที่อะไรก็ชุมนุมแล้วก็เป็นแนวโน้มการชุมนุมที่แปลกประหลาดที่สุดในโลกก็คือ1ชุมนุมยืดเยื้อเป็นเดือน2 เดือน3 เดือนนะครับประเทศอื่นๆที่เขาชุมนุมวัน2 วันนะยุโรปในไอ้ประเภทชุมนุมยืดเยื้อข้ามวันข้ามคืนนี่น้อยมากสองนี่เนื่องจากเป็นการชุมนุมยืดเยื้อนะ2ก็มีการตั้งเวทีใหญ่กลางเต็นท์กันมันเป็นหมากกรรมงานวัดเหมือนเป็นหมากกรรมงานวัด
นะฮะมันไม่ใช่เป็นการชุมนุมทางการเมืองเพราะการชุมนุมประเทศไทยมันจึงไม่มีพลังทีนี้ความถนัดรูปแบบการชุมนุมการเดินกระบวนนะในเงื่อนไขที่แน่นอนมันกลายเป็นข้อจำกัดเพราะว่าคนจะชุมนุมจะเดินกระบวนได้ยังไงกฎอัยการศึกห้าม5 คน2 คุณไปชุมนุมไปเดินกระบวนมันก็ไปจับแม้ว่าจับแล้วปล่อยนะคือว่าผู้ปกครองทุกประเทศชนชั้นปกครองทุกประเทศไม่ว่าระบอบใดเนี่ยใช้2 วิธีเหมือนกันหมดวิธีแรกคือหลอกลวงคือปราบปรามและหลอกลวงสลับกันไปสลับกันมาหรือไม่ก็ทั้งหลอกลวงและปราบปรามเพราะการที่ไปจับแกนนำเวลาชุมนุมนะฮะอย่างเช่นพวกคุณพันศักดิ์ศรีเทพคุณนั่นคุณนี่ที่ถูกจับเป็นนักศึกษาด้วยนะอันนี้เป็นการปราบปรามแต่แล้ว4 ชั่วโมงปล่อย3 วันปล่อยนี่คือการหลอกลวงได้ผลเลยทีนี้ไอ้ข้อจำกัดอันนี้ข้อจำกัดที่ว่าถนัดแต่เรื่องชุมนุมเดินกระบวนอย่างเดียวเนี่ยนะครับภายใต้เงื่อนไขเผด็จการทหารที่มันใช้วิธีนี้มันก็จัดชุมนุมยากเลยบอกขนาดพันศักดิ์ศรีเทพเดินคนเดียวยังต้องถูกจับไปนะสองนี่คนเสื้อแดงประชาชนคนเสื้อแดงจำนวนไม่น้อยเขามีจิตใจต่อสู้สูงมีความคิดต่อสู้สูงแต่เขาจะอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าจอโทรทัศน์เหมือนที่ณัฐวุฒิเคยบอกว่าอยู่หลังตู้เย็นอยู่หน้าจอก็คือเขาต่อสู้ผ่านทางไอโซเชียลมีเดียเขาต่อสู้ผ่านทางก็เรียกใช้การโฆษณาคือแนวรบทางการโฆษณาเนี่ยคนเสื้อแดงยังทำมันเยอะมากนะทำเยอะมากแต่ทีนี้ในเงื่อนไขที่แน่นอนเนี่ยอาศัยแต่แนวรบด้านการโฆษณาอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่พอมันต้องมีปฏิบัติการนะต้องมีปฏิบัติการด้วยรูปแบบวิธีการต่างๆชุมนุมบ้างเดินกระบวนบ้างหรือใช้วิธีนั่งประท้วงนะครับที่มันยังก็ทำกันได้น้อยนะครับแล้วก็คือรูปแบบการต่อสู้ของคนชั้นกลางเนี่ยการต่อสู้ในเชิงสัญลักษณ์หรือการต่อสู้ที่คล้ายๆว่าดูแล้วเหมือนไม่มีผลอะไรนะซึ่งพวกนักวิชาการคนชั้นกลาง NGO เขาถนัดทำกันนะเช่นออกแถลงการทำหนังสือลงชื่อกันเป็นร้อยๆนะครับคนเสื้อแดงเขาไม่ถนัดนะอย่าว่าคนนอกจากคนเสื้อแดงคนเสื้อเหลืองก็ไม่ถนัดหรอกไอ้ทำแบบนี้นะครับคล้ายๆเหมือนไม่มีผลอะไรนะครับเพราะประเทศไทยเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยการต่อสู้หรือรูปแบบการต่อสู้ที่ทำอย่างยืดเยื้อยาวนานจริงๆมันจึงน้อยยกเว้นการชุมนุมเหมือนกับการต่อยมวยมันไม่ใช่ต่อยแต่หมัดเดียวมันไม่ใช่เตะอย่างเดียวต่อยอย่างเดียวมันต้องทุกอย่างก็เรียกว่าต้องเด็ดพลาวต้องแพลวเตะถีบต่อยศอกเข่านะครับกระทั่งกัดหูกัดใบหูกัดอะไรนะคือการต่อสู้นี่ถ้าใช้รูปแบบวิธีการเดียวเนี่ยนะครับการชุมนุมความจริงแล้วนี่นะครับหลังการชุมนุมของนปช.ตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมจนถึง19 พฤษภาคม 2553นะครับผมสรุปว่าต่อไปนี้การชุมนุมใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยจะไม่ได้ผลแล้วชุมนุมใหญ่และยืดเยื้อจะไม่ได้ผลแล้วเสียเงินเสียเวลาเสียของเปล่าๆผมอยู่นปช.ช่วงหลังผมเห็นด้วยนะอะไรแล้วก็ชุมนุมทีนึงเป็นพยายามระดมคนมาเป็นหมื่นเป็นแสนคือชุมนุมนะคน100,000วันเดียวมีผลเท่ากับคน100,000เดือนหนึ่งนะครับแต่เนื่องจากว่าไม่ถนัดวิธีอื่นเพราะฉะนั้นผมจึงสรุปว่ารูปแบบการชุมนุมการเดินกระบวนที่ผ่านมานะ
ใช้ไม่ได้หรอกคิดไม่ออกว่าจะจบยังไงนะจะจบแบบประกาศใช้รัฐธรรมนูญแล้วให้มีการเลือกตั้งเขียนรัฐธรรมนูญจำกัดห้ามกันไม่ให้ฝ่ายพวกผมนะฝ่ายพวกผมหรือเพื่อไทยชนะนะครับถึงนั้นก็ตามถึงไม่ชนะก็ตามนะไอ้คนมาเป็นรัฐบาลก็อยู่ในภาวะเหมือนกันเดี๋ยวก็คนก็จะประท้วงเดี๋ยวคนก็ไปชุมนุมเดี๋ยวคนก็อะไรนะทีนี้เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันไม่ชนะเด็ดขาดมันก็ต้องต่อสู้กันไปเรื่อยๆผมยังบอกหลายคนให้ทำใจว่าอยู่กับการต่อสู้นี้ไปอีกยาวนะครับทีแรกผมคิดว่า5 ปีนะจาก5 ปีจากเมื่อไหร่ผมคิดจากที่เลือกตั้งหลังจากคมช.ประกาศใช้รัฐธรรมนูญเมื่อเดือนสิงหาคม 2550แต่ก็มีคนที่พยายามคิดหาทางออกกันอยู่ซึ่งก็มีอยู่2 ทางนั้นแหละทางแรกก็คือปรองดองก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าทั้ง2 ฝ่ายไม่อยากปรองดองไม่อยากปรองดองแล้วทั้ง2 ฝ่ายก็ไม่ค่อยองค์ความรู้เกี่ยวกับการปรองดองก็น้อยแล้วก็มีความคิดที่ผิดว่าถ้าปรองดองแล้วเนี่ยพอปรองดองแล้วก็จะทุกอย่างจะเรียบร้อยจะจบบางประเทศกว่าเขาใช้กระบวนการปรองดอง5 ปี10 ปีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าพอออกพระราชบัญญัติปรองดองนิรโทษกรรมแล้วก็ทุกอย่างจะจบแต่ไม่ใช่มันในทางความเป็นจริงมันต้องใช้เวลาที่จบอีกแบบหนึ่งคือจบแบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะเด็ดขาดซึ่งจบแบบนี้ก็ยากเหมือนกันจบแบบนี้ก็ยากฝ่ายประชาชนชนะเลือกตั้งก็แค่ชนะทางการเมืองได้เป็นรัฐบาลก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ไอ้ฝ่ายทหารฝ่ายพันธมิตรฝ่ายเสื้อเหลืองฝ่ายผู้จงรักภักดีสนับสนุนจนกระทั่งทหารทำรัฐประหารเสร็จทำรัฐประหารมา2 ครั้งก็ไม่เด็ดขาดเหมือนกันไม่เด็ดขาดนี่ตอนนี้รัฐบาลและคสช.ก็มีความคิดที่ว่าคราวนี้จะต้องไม่ให้เสียของนะแล้วก็จะต้องเด็ดขาดเอาก็จริงๆมันก็เด็ดขาดไม่ได้หรอกเด็ดขาดไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จะต้องอยู่กับแบบเนี้ยสู้กับแบบเนี้ยอยู่แบบเนี้ยนะครับอันที่1อันที่2นี่ประชาคมโลกคือจะอาศัยแรงกดดันจากประชาคมโลกนะประชาคมโลกนะเขาก็มีปัญหามีเหตุการณ์มีสถานการณ์เกิดขึ้นที่นั่นที่นี่นะครับอย่างยุโรปเวลานี้ก็สนใจเหตุการณ์ที่ซีเรียที่ยูเครนนะมากกว่าเหตุการณ์ในเอเชียนะครับสหรัฐอเมริกาก็เหมือนกันนะครับนี่ไม่ต้องพูดถึงแอฟริกาลาตินอเมริกาที่เขาอยู่ไกลนะครับเพราะเวลาเราพูดถึงประชาคมโลกก็หมายถึงยุโรปกับอเมริกานี่เราจะหวังทั้งยุโรปอเมริกาถึงแม้ว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยนะและยึดมั่นในคุณค่าทางด้านประชาธิปไตยชนให้เขาไปกดดันประเทศไทยมันยังกดดันคสช.รัฐบาลเผด็จการก็ไปหวังมากไม่ได้นะครับเพราะว่าประเทศต่างๆเขาก็คบค้าสมาคมกันยิ่งมันไม่ใช่ยุคสงครามเย็นแล้วในยุคสงครามเย็นมันมีอุดมการณ์ทั้ง2 ฝ่ายมีอุดมการณ์ในยุคปัจจุบันนี้ไม่มีอุดมการณ์นะมีแต่ยึดถือคุณค่าบางประการเช่นยุโรปตะวันตกกับอเมริกาก็ยึดถือคุณค่าประชาธิปไตยเสรีภาพสิทธิมนุษยชนนะแต่ว่ามันไม่เหมือนกับอุดมการณ์นะไอ้คุณค่าเนี่ยการยึดถือคุณค่านะคือเขาก็ไม่คือถ้าให้เขาเลือก
ประเทศต่างๆ ให้เขาเลือกระหว่างยึดถือคุณค่าประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนกับผลประโยชน์ทางการค้าขายทางการเมืองการทหารเนี่ยสุดท้ายเขาก็ยึดอันหลังนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นก็เราอย่าหวังประชาคมโลกมากนักแม้ว่าผมงานหลักผมคืองานสื่อสารกับประชาคมโลก กับประชาคมโลกเนี่ยแหละแต่ผมก็รู้เท่าทันอยู่ รู้เท่าทันว่าหวังได้แค่ไหนยังไงอันที่หนึ่งอันที่สองนี่คนภายในประเทศถ้าคนภายในประเทศไม่ขยับมากกว่านี้นะครับก็คงจะคสช.รัฐบาลเผด็จการทหารคงจะอยู่ไปเรื่อยๆ คราวนี้คิดว่าต่อไปเนี้ยอย่างคุณทักษิณเนี่ยที่เป็นหัวใจของขบวนการคนเสื้อแดงเนี่ยจะต้องเขาจะมีบทบาทอย่างไรต่อไปเขาควรจะทำตัวยังไงผมคงไปเสนอแนะไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าเรามองคนอย่างเข้าใจนะคือดร.ทักษิณเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับท่านก็ถูกหนักนี่ยังไม่พูดเรื่องถูกยึดทรัพย์แล้วก็ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศนะท่านถูกหนักถูกทั้งคดีถูกทั้งนั่นถูกทั้งนี่แล้วก็ท่านก็พยายามสนับสนุนนะการต่อสู้ของประชาชนของคนเสื้อแดงแล้วก็พรรคพลังพรรคไทยรักไทยซึ่งต่อมาก็ตั้งเป็นพรรคพลังประชาชนมาเป็นพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็จนกระทั่งได้เป็นรัฐบาลอีก3รัฐบาลสุดท้ายก็ยังเพลียงพล้ำหมายถึงฝ่ายเนี้ยฝ่ายที่ท่านสนับสนุนเนี่ยเพลียงพล้ำถูกรัฐประหารนะครับรัฐบาลถูกล้มมา3รัฐบาลตั้งรัฐบาลได้แต่ก็ถูกล้มนะถูกอีกฝ่ายล้มเพราะถ้าพูดในแง่มนุษย์เนี่ยคนหนึ่งเนี่ยนะที่ต้องประสบภาวะหรือว่าอยู่กับสถานการณ์เหตุการณ์แบบนี้นะครับผมว่าท่านก็คงอยู่ในภาวะขบคิดว่าจะเอายังไงจะทำยังไงจะเอายังไงต่อนะครับสองนี่คุณยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งเป็นน้องสาวของท่านซึ่งตอนนี้ก็ถูกคดีอยู่2 คดีนะครับมันก็ผูกติดกันมันก็ผูกติดกันนะครับท่านก็คิดว่าถ้าท่านทำสมมติว่าท่านจะทำมานั่นทำไมนี่นะตามที่คนอยากให้ทำหรือคิดว่าหรือคาดว่าจะทำนะมันก็อาจจะมีผลต่อคดีของอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์นะครับเพราะฉะนั้นก็ลำบากหน่อยหมายถึงว่าถ้าในมนุษย์คนหนึ่งจะลำบากหน่อย3นี่คือคนเราเนี่ยมันสู้กันมาหลายปีแล้วนะเหมือนคนเสื้อแดงสู้กันมา8 ปี 9 ปีผัดกันแพ้ผัดกันชนะแต่สุดท้ายก็แพ้นี่นะทั้งที่ว่าได้ทุ่มเทมีความคิดจิตใจต่อสู้ทุ่มเทอย่างนั้นยังมาแพ้อีกนะครับพันถ้าจะให้สู้ต่อเนี่ยนะมันจะต้องสรุปต้องอะไรให้มันชัดให้มันนี่กันก่อนจึงจะเดินต่อนะครับผมว่าดร.ทักษิณก็อยู่ในภาวะเนี้ยภาวะที่สรุปว่าจะเอาอย่างไงแต่ในแง่ของพรรคการเมืองคือพรรคเพื่อไทยนะเขาก็ต้องขยับบ้างคือพรรคการเมืองเนี่ยถ้าเขาไม่ขยับเขาไม่พูดไม่แสดงความคิดเห็นไม่มีท่าทีต่อเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยเขาจะสูญเสียฐานะเพราะที่พรรคเพื่อไทยหรือกระทั่งพรรคปฏิปัตย์ซึ่งเป็นฝ่ายสนับสนุนคสช.นะภายใต้แบบนี้ก็ต้องทำและที่สำคัญก็คือว่าพรรคการเมืองนักการเมืองเนี่ยชีวิตของพรรคการเมืองชีวิตของนักการเมืองเนี่ยนะถ้าไม่มีการเลือกตั้งเนี่ยพวกนี้จะไม่มีชีวิตนะ
จะไม่มีชีวิตนะเพราะฉะนั้นยังไงพวกเขาอยากให้มีเลือกตั้ง แล้วก็เตรียมการเลือกตั้งเขาจึงจะมีชีวิต ซึ่งขัดแย้งกับความคิดของผู้รักประชาธิปไตยหรือความคิดของคนเสื้อแดงจำนวนไม่น้อยว่าการเลือกตั้งไม่มีความสำคัญไม่มีความสำคัญไม่มีความหมาย ไม่รู้เลือกตั้งทำไมนะฮะใครไปพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งก็จะถูกวิจารณ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าพวกนี้เป็นนักเลือกตั้งเป็นนักปฏิรูปเป็นนักการเมืองแต่ว่าวิถีชีวิตของพรรคการเมืองนักการเมืองนะถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ยถ้าเขาไม่ไปร่วมเนี่ยคงไม่ได้นะถ้าเขาไม่ไปร่วมคงไม่ได้หรอกถ้าเขาไม่ไปร่วมคือบอยคอตใช่ไหมสองนี่พรรคเพื่อไทยนะครับเขาเป็นพรรคการเมืองเขาเป็นองค์การทางการเมืองเป็นพรรคการเมืองเขาไม่ได้เป็นพรรคปฏิวัติเพราะฉะนั้นเราจะไปเรียกร้องเราจะไปคาดหวังให้พรรคเพื่อไทยทำนั่นทำนี่นี่นะเป็นก็เรียกสูงไปเป็นการเรียกร้องสูงไปคาดหวังสูงไปคือเขาไม่ได้เป็นพรรคปฏิวัติเขาเป็นพรรคการเมืองตามระบอบประชาธิปไตยนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงไม่เรียกร้องอะไรมากมายนะต่อพรรคเพื่อไทยไอ้ที่เขาออกมาบ้างนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่หรอกส่วนขบวนการเมื่อกี้พูดไปบ้างแล้วขบวนการนปชเนี่ยหรือนปชคือจุดอ่อนของนปชเนี่ยที่ยังเป็นจุดอ่อนถาวรอีกอย่างหนึ่งคือว่าจนถึงวันนี้นปชยังไม่ได้เป็นองค์การจัดตั้งเป็นกระบวนการนะครับความพยายามที่จะจัดตั้งนปชเป็นองค์การทำมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่สำเร็จมันค่อนข้างยากการที่จะจัดตั้งคือการจัดตั้งคนขึ้นมาให้อยู่ในโครงสร้างอย่างนั้นอย่างนี้เป็นกรรมการเป็นนั่นเป็นนี่ฝ่ายนั่นฝ่ายนี่มีระเบียบวินัยมีความสัมพันธ์กันภายในองค์การและนอกองค์การอย่างนี้มันเพราะฉะนั้นเมื่อนปชเขายังไม่ได้เป็นกระบวนยังไม่ได้เป็นองค์การเนี่ยมันก็จะให้เขาทำอะไรมากนะหรือเรียกร้องมากมันคงไม่ได้นะจะเป็นไปได้ไหมที่คนเสื้อแดงเนี่ยจะแยกตัวจากพรรคเพื่อไทยแยกตัวทักษิณแล้วก็ตั้งขบวนการตั้งพรรคการเมืองที่มีลักษณะสนับสนุนขบวนการการเปลี่ยนแปลงที่มากกว่าแค่การเลือกตั้งก็มีคนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งคิดพยายามทำอยู่เป็นฝันที่ไกลเกินไปแต่ยังไม่สำเร็จเวลานี้มีหลายคนพูดถึงพรรคประชาชนเราต้องตั้งพรรคการเมืองของประชาชนนะครับก็คิดกันพยายามกันมีการตั้งเราด้วยในก่อนการเลือกตั้งครั้งล่าสุดพรรคเล็กๆ2-3 พรรคนี้แต่ว่าอย่างพรรค LGBT ที่ตอนนั้นเขาก็จะตั้งกันพรรคสามัญชนของคุณธนพรเกษตรที่เพราะว่าชูมาตราการแก้ไขมาตรา112หรือว่าพรรคของคุณประแสงใช่ไหมครับพลังประชาธิปไตยคิดว่าพรรคพวกนี้จะมาไหมจะมาเกิดได้ไหมหลังจากคือผมให้กำลังใจนะให้กำลังใจทุกพรรคนะแต่ยากเพราะว่าการตั้งพรรคการเมืองในประเทศไทยก็ดีในหลายประเทศก็ดีนะส่วนใหญ่เป็นที่รวมของนักการเมืองเป็นที่รวมของนักการเมืองนะมันไม่ใช่พรรคที่มันมาจากกลุ่มทางสังคมจริงๆเช่นพรรคแรงงานพรรคชาวนาหรือพรรคคนชั้นกลางมันเป็นเรื่องของนักการเมืองที่อยู่ทั้งในสภาและนอกสภาตั้งเช่นเมื่อก่อนเคยอยู่พรรคนั้นแล้วไม่พอใจแยกตัวมาตั้งนะคือประเทศไทยเรานี่พรรคการเมืองที่มีฐาน
มวลชนจริงๆนะก็เรียกฐานทางกลุ่มทางสังคม สมัยก่อนเรียกชนชั้นน่ะฐานทางชนชั้นเนี่ยมันไม่มีรัฐบาลเผด็จการคสชนะถ้าพูดในแง่ทางการปฏิวัติเนี่ยนะมันเป็นเงื่อนไขนะครับมันเป็นเงื่อนไขมากที่สุดนะความจริงเงื่อนไขมันเป็นเงื่อนไขมากสุดมากกว่าสมัยพรรคคอมมิวนิสต์อีกนะมากกว่าสมัยพรรคคอมมิวนิสต์เคลื่อนไหวพรรคคอมมิวนิสต์ต่อสู้ด้วยอาวุธที่ผมไปร่วมมาปัจจุบันเนี่ยเพียงแต่ว่ามันจะต้องมีกระบวนการถ้าไม่มีกระบวนการมีรัฐบาลเผด็จการอย่างเดียวนะแล้วไม่มีกระบวนการเนี่ยนะก็ปฏิวัติยากที่พอพูดถึงรัฐบาลหรือคสชรัฐบาลเผด็จการเนี่ยตามความคิดเห็นของผมนะผมคิดว่าเขาคงจะอยู่นานเขาคงอยากอยู่นาน นานกี่ปีคะ ก็นานจนถึงเมื่อไหร่ นานจนถึงเขาเชื่อว่าอันหนึ่งนะเขาเชื่อหรือเขามั่นใจว่าฝ่ายประชาธิปไตยหรือฝ่ายพรรคเพื่อไทยนะฝ่ายชินวัตรฝ่ายดร.ทักษิณชินวัตรฝ่ายพรรคเพื่อไทยนะเขาเชื่อว่ายังไงก็แพ้เลือกตั้งก็แพ้นะใครว่าไม่สามารถที่จะชนะการเลือกตั้งที่สุดท้ายที่ผมจะพูดและผมพูดมาหลายที่แล้วหลายคนก็ไม่เห็นด้วยผมคือเวลานี้มีความคิดที่ผิดคิดว่ารัฐบาลเนี้ยไอ้คสชเนี่ยรัฐบาลมันอยู่ไม่ได้เพราะเศรษฐกิจปัญหาเศรษฐกิจหนักหน่วงอยู่ไม่ได้หรอกนะที่ในประวัติศาสตร์นะถ้าที่ผมศึกษานะเพราะว่าจะศึกษาไม่ละเอียดนะแต่ถ้าที่ผมศึกษามาเนี่ยไม่มีรัฐบาลเผด็จการประเทศไหนล้มลงหรือเลิกลาไปเพราะเหตุว่าบริหารประเทศไม่ได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ไม่มีนะมีแต่ถูกไล่มีแต่คนลุกขึ้นมาขับไล่นะครับหมายความว่าพอมีปัญหาเศรษฐกิจแล้วคนลุกขึ้นมาขับไล่นะครับบางคนบอกว่าโอ้อยู่ไม่ได้หรอกราคายางตกต่ำลงราคาข้าวอยู่ไม่ได้หรอกตอนนี้ก็เช็คเด้งมีข้อมูลใหม่ๆมีเช็คเด้งบ้างนะครับผมเคยพูดหลายครั้งเหมือนกันว่าสมัยที่ผมเป็นนักศึกษาเนี่ยสมัยรัฐบาลเผด็จการถนอมประพาสตอนนั้นเศรษฐกิจก็แย่คนต้องไปยืนเข้าคิวที่สนามหลวงเพื่อจะซื้อข้าวสารคนไปยืนเข้าคิวเพื่อจะซื้อน้ำตาลที่กระทรวงพาณิชย์อยู่ใกล้ๆสนามหลวงเมื่อก่อนแล้วก็บัณฑิตก็ตกงานห้างหุ้นส่วนบริษัทขนาดเล็กขนาดกลางล้มเลยในระนาดนะคนก็พวกเราคิดว่าคงอยู่ไม่นานไปแน่ปรากฏว่าไม่ไปเมื่อเกิด14ตุลานะเมื่อเกิดกรณี14ตุลาคมนะเพราะฉะนั้นผมก็ตามความคิดเห็นผมเนี่ยครับอย่านั่งคิดนะนั่งคิดแล้วก็ลึกๆก็ดีใจลึกๆก็สบายใจว่ามันไปแน่ประยุทธ์ไปแน่คสชไปแน่บ้านไปแน่เพราะเศรษฐกิจตกต่ำนะไม่ได้ต้องไล่ด้วยคือต้องเอาคนที่เดือดร้อนมาเนี่ยแหละคนที่เดือดร้อนจากเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยมาขับไล่รัฐบาลเผด็จการมันจึงจะไปนะสุดท้ายของสุดท้ายถึงรัฐบาลเผด็จการไปแล้วนะครับถ้าโครงสร้างทางสังคมการเมืองไม่เปลี่ยนนะแม้นจะมีการเลือกตั้งแม้นพวกเราได้เหมือนแม้นเราจะชนะเป็นรัฐบาลอีกแล้วก็จะไม่เกิดปัญหาเหมือน8 ปี 9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะไม่ได้คือจะไปคิดอย่างนี้ยังไงก็ยังต้องเคลื่อนไหวต่อสู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงโครงสร้างระบบเพื่อเป็นหลักประกันว่าต่อไปก็จะ
จะไม่ต้องมาสู้กันเหมือนที่ผ่านมานะครับ ที่บอกว่าคิดว่าคงไม่กลับไปแล้วอ่ะแล้วว่าคิดว่าในช่วงอายุของตัวเองคงไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่พอแล้วใช่ไหมคือคงไม่เกิดภายใน20-30 ปีคือการเมืองไทยเนี่ย มันจะไม่เหมือนเดิม มันจะไม่กลับไปเหมือนเดิมนะไม่กลับไปเหมือนเดิมแล้วคำว่าไม่กลับไปเหมือนเดิมก็มีสองนัยยะแรกคือจะไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อปี 2538 39 40 มานะจนถึงนะอีกนัยยะหนึ่งก็คือว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างถึงรากนะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่เพราะมันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วการเมืองไทยไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นใครที่มองสถานการณ์แล้วคิดว่ามันจะเหมือนเดิมนะผมว่าคิดผิดมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วแต่จะไม่เหมือนเดิมนัยยะไหน ถ้าไม่เหมือนเดิมนัยยะแรกนะเขาต้องทำอย่างหนึ่งมันนี่เราเตรียมตัวเราจัดเตรียมตัวเราปรับตัวเข้ากับไม่เหมือนเดิมนัยยะแรก ไม่เหมือนเดิมในระยะสองในนัยยะที่สองเราก็ต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงตัวแล้วเข้าร่วมทำให้เกิดแบบนัยยะสองนะมันไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆยืนอยู่เฉยๆแล้วก็การเมืองมันจะไปตามนัยยะแรกหรือไปตามนัยยะสองนะครับเอาคุยถึงระยะใกล้ๆสมมติมีการเลือกตั้งขึ้นมาจะกลับไหมคะใครกลับอาจารย์จรัญอ๋อผมไม่กลับเพราะว่าอะไรคะก็คือผมถูกคดี112ถ้ามีการนิรโทษกรรมกลับไหมคะก็ถ้ามีการนิรโทษกรรมรวมถึงคน112ยกเข่งเมาเข่งก็คงจะกลับแต่กลับไปตายหรือจะอยู่ที่นี่เหมือนปรีดีอยู่ตายที่นี่คือความจริงผมเนี่ยผมเป็นคนสากลนิยมนะผมไม่ค่อยผูกพันกับประเทศไทยไม่ค่อยผูกพันประเทศไทยนะเท่าไหร่นะผมผูกพันอยู่คนเดียวนั้นคือภรรยานอกนั้นไม่ผูกพันกับใครเพราะผมอยู่ไหนก็ได้คือผมชินแล้วกับการอยู่กับการอยู่ในประเทศอื่นๆเป็นพวกสากลนิยมนะสมัยผมเป็นนักปฏิวัติเป็นคอมมิวนิสต์มีหลายคนถามผมว่าถ้าการว่าประเทศไทยชนะเนี่ยสายชัยผมชื่อบางแห่งผมก็ชื่อชัยจัดตั้งแบงแห่งชื่อแพ้วพวกสายนักศึกษาส่วนใหญ่ถามนักศึกษาปัญญาชนถามสายชัยจะทำอะไรผมบอกผมจะไปปฏิวัติประเทศอื่นดีเหมือนเชเกวาราคือตอนนั้นผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะเพราะฉะนั้นเวลานี้ผมอยู่ที่ไหนก็ได้ไม่ต้องอยู่ในเมืองไทยแต่ว่าถ้าหากว่ามีโอกาสกลับได้จริงๆก็จะกลับไปนะครับแต่ถ้าไม่มีโอกาสหรือมีโอกาสน้อยก็คงไม่กลับและอายุมากแล้วเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายพูดเรื่องการต่อสู้ครั้งสุดท้ายมีคนก็พูดดีเพื่อนคนฝรั่งเศสคนหนึ่งพูดดีมากว่าเพลงแองเตอร์นาชองนานมีข้ออ่อนอยู่ประโยคเดียวที่บอกว่านี่เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายมันไม่จริงนะในทางความจริงของการต่อสู้ของประชาชนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ชนชั้นนั้นชนชั้นนี้ประเทศนั้นประเทศนี้มันไม่มีหรอกการต่อสู้ครั้งสุดท้ายมันมีแต่การต่อสู้ไปเรื่อยๆเพื่อยกระดับเพื่อพัฒนาเพื่อทำให้มันดีขึ้นแต่ว่าคนที่แต่งเพลงนั้นนี่ก็
ก็เรียกเป็นวัฒกรรมปลุกเร้าจิตใจ แต่ถ้ามาใช้ในปัจจุบันเนี่ยนะถ้ามาใช้ในประเทศไทยเนี่ยนี่เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนะใช้ได้เหมือนกันนะแต่ใช้ได้ในความหมายว่าการต่อสู้ครั้งสุดท้ายหรือยกสุดท้ายนะมันจะดูเดือดรุนแรงที่คุณถามว่าจะนองเลือดไหมมันก็เป็นไปได้เพราะว่าเวลาเราพูดถึงการต่อสู้ครั้งสุดท้ายยกสุดท้ายเนี่ยมันจะดูเดือดรุนแรงทั้งสองฝ่ายจะทำทุกอย่างนะเพราะมันสุดท้ายแล้วนี่นะเพราะนั้นก็ให้ทุกคนเตรียมใจไว้ถ้าเชื่อว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายให้เตรียมใจที่จะต่อสู้อย่างดูเดือดรุนแรงหรือจะถูกกระทำอย่างดูเดือดรุนแรง